จากไหนนะฮะจากไหนนะครับบ้านนาฏยานนท์นะครับในชุดลำติดไซเรนก่อนจะเล่นก็บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่ยังไม่คิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ก่อนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสบายตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่ดูไม่แลและไม่เคยจะใจฉันยังไงก็เธอไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดได้ไหมก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกาดเฟซมันลงก็ไลน์รู้อย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ซาจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหานั่นแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยาก